วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะช่อง DIY นะคะอะไรมุ้งมิ้งน่ารักนะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่ดีค่ะก็กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะหลังจากหลายๆคนบอกว่าอยากให้พี่ทำสลามเยอะนะคะก็จะเป็นสลามเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะในช่วงนี้นะคะซึ่งวันนี้เราทำสลามโนกาวนะคะ no borax นะคะแต่เราจะใช้น้ำตาล้างตาอัลซาแทนนะคะซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่น้องๆจะต้องเตรียมก็คือภาชนะไว้ก่อนนะคะที่ทนความร้อนนะคะเนื่องจากเราต้องใช้น้ำอุ่นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือผงสลามลักษณะผงสลามจะเป็นเช่นนี้แหละนะคะไม่เป็นผงนะคะวิธีการไม่ยากเลยค่ะก็ให้น้องๆนะคะเทผงสลามปุ๊บประมาณ2นะคะ2อันนะคะและน้องๆก็ใส่น้ำอุ่นนะคะใส่น้ำอุ่นนะคะน้ำร้อนดิไม่ใช่น้ำอุ่นนะคะใส่น้ำร้อนนะคะและคนผงสลามนะคะให้ทั่วถึงค่ะคนนะคะจนผงสลามนะคะละลายหมดนะคะไม่เป็นก้อนอย่างนี้นะน้องๆต้องคนนะคะค่อยๆคนนะคะใจเย็นๆคนจะใช้เวลาคนนานมากเราจะใช้น้ำอุ่นประมาณเท่าไหร่นะคะก็ให้ท่วมพอท่วมนะก็ละลายไปเรื่อยๆค่ะละลายไปเรื่อยๆนะคะจนผงสลามหมดนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆขี้เกียจนะก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยละค่ะลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะผงสลามมันก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะคะเห็นยังนะคะทีนี้น้องๆก็ทิ้งไว้นะจนกว่ามันจะละลายหมดนะคะซึ่งจะใช้เวลานานหน่อยประมาณ1 ชั่วโมงได้นะคะค่ะทีนี้น้องๆก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้มาแล้วนะคะทีนี้เราก็มาใส่นะคะน้ำยาล้างตาออกซ่ากันค่ะค่อยๆใส่นะคะเดี๋ยวมันจะแข็งนะคะเห็นไหมคะแล้วทีนี้เราถึงขั้นตอนการนวดกันนะคะเห็นไหม
นี่ค่ะพี่ก็จากลาไปด้วยสลามพาวเดอร์นะคะสูตรทำง่ายนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ